ฮอตอาชีแม่เอาเลยลูกถามนี่ดู เธอได้ยินไหมเขียนแต่ รู้จักไหมเธอเลย ไม่ใช่ดักแท็กมาลูก รู้จัก เลยบอกแม่หนูก็มีนะแม่นึง มันแล้วก็ได้แฝดเลยอย่าเท่า วันนี้จะเป็นไข่ห่อป่ะเนาะถ้าไข่ห่อนี้มันต้อง ห่ออะไรวะ ห่อไอเนี่ย ต้องทำแบนๆ ทำเป็นแบรนด์นะดิ น้ำมันน้อย น้ำมันน้อยไข่อ่อนๆป่ะ หมายถึงห่อให้มันเป็น เดี๋ยวห่อทำมันอีกทีนึงกรอบอย่างเงี้ย แล้วค่อยถึงเอามาวาง จ้ะ จ้า เป็นยังไงวะครูไปไป อะไรของมันดูป้ามันหัวเราะอาร์ตเนี่ย ไม่คือคลิปหลังๆมันจะตลกขึ้นทุกวันเพราะว่ามีตอกไข่ที่หลัง ถ้าดูป้าเดี๋ยวการตีไข่ป้าแบบ อยากได้แบบเรียวๆไม่ใช่เหรอ หนูชอบแบบเรียวจะไม่เหลือ50 บาทตอนเนี้ยแต่เจ้าเบอร์รี่บินมาก็หอบไปด้วย ๆพี่บอกยกให้เป็นลังเลย มา บ้านขาย มาดิเอาบอกว่านะพยานเยอะนี่ รอบหน้านะน้องนะ เลยทุกคนให้เลยพอดีเลยวันเกิดป้าขอเป็นน้ำมันกันแล้วกันถ้าจะให้วันเกิดอ่ะ น้ำมันปาล์มเหรอ ไม่ต้องยกมาทั้งต้นนะ โอ้พระเจ้าพระหลวงดูดีโยโอ้แม่เจ้าป้าไม่ต้องเก่งป้าสบายเอาเลยนะวางเลยใช่ไหม แม่จัดแม่ หาไม่เจอแม่งั้นนะเจ็บ เนี่ย เรียกไว้งั้น ไปไปก่อนหนูขอถ่ายรูปก่อนอัชชาโอ้แม่เจ้าโอ้ยน่ากินอ่ะ ไหนฉันนะ โอ้ยมากเลย ทิ้งไปแล้วหรอยังอยู่ตรงไหนวะไปยังเลยปอนึกว่าไม่ออกมาแล้ว ไม่รู้เขามาดูตอนนี้คุณหมอบอกว่าเขาเก็บร้านแล้ว แล้วก็แม่บอกว่าไปเราไป อยู่ตรงไหนวะลองดูดิ อะไรบ้าง มี มีคือที่หลักเปิดไข่แชมป์บริจาคเข้าไปหน่อยเลยแป๊บนึงปอเดี๋ยวเอาให้รอก่อนอะไรยัง นี่เดี๋ยวเราค่อยไปราดเนาะจับไปก่อน ให้นะปอจ๋าราดไปเลยนะ จ้ะป้าค่อยๆเทไปเลยจ้ะ จระเข้ ป้าแม่งหูสัตว์รัสเซียอาร์เมเนียไนจีเรียใช่ไหม เทียมมากจริงมากเอายังออกมาอึ๊บ โอ้ยแม่จ๋าแม่ราดเลยจ้ะแม่ราดเขียวก่อนนะแม่นะราดทีละ1นะแม่นะ ราดไปตรงไหนวะ จริงๆก็จะราดบนมันแหละแม่เอาเลยแม่เอาเลย ราดยังไงวะ ไปป้ายไปเลย หมดเลยป้าหมดเลยแม่นแล้วจ้ะ
ร้านเนี้ยเขาทำไอ้น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมากร้านนี้นี่ไม่อยากพูดเลยดิฉันต้องตัดลืมโยเกิร์ตค่ะแม่โยเกิร์ตแม่ต้องใช้ช้อนเดิมไปเลยนะ เอาใส่ช้อนเลย ช้อนเดิมเลยแม่ช้อนเดิมเลยช้อนเดิมเลยไม่ต้องเปลี่ยนอ๋ออันนี้ราดเลยแม่ราดแบบไม่ต้องเทเลยแม่เอาเลยโอ้ยโนอีลาอื้อหือ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเลยจ้ะ ราดเหรอ จ้ะสับรัสเซียหอมมากแทมารินจานนี่อ๋อแม่เจ้า หน้าตาดูเที่ยงมาก ยี่แชมป์ถือไปเลยยี่แชมป์โอ้ยเบอร์ฮอตอาชีแม่ไอแม่ อาชีมันต่างกับอาชายังไงคะ อาชีเป็นเพศหญิงอาชาเป็นเพศชาย ใส่ลงไปแป๊บนึง เออ รอแป๊บนึง แล้วหนูก็ทำให้เห็นว่ามันมีสมูอยู่ข้างในลูก เขาไปเอาลำไยใครมา อืม เอาไปใส่ที่ตัว มันติดนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรว้าวโอ้สเกย์ค่ะ เชื่อจ้าจะไปก่อนนะจ๊ะ